ท่ามกลางคลื่นลมที่โหมกระหน่ำในมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือมีหมู่เกาะเล็กๆ18แห่งตั้งตระหง่านอยู่อย่างโดดเดี่ยวดินแดนที่ซึ่งประชากรแกะมีจำนวนมากกว่าผู้คนมีชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะชาวไทยเดินทางไปอาศัยอยู่จำนวนมากที่ซึ่งวิกฤตสิ่งแวดล้อมโลกกำลังปะทะกับวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมเป็นภาพสะท้อนการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของมนุษย์ในศตวรรษที่21ได้เป็นอย่างดีที่นี่คือหมู่เกาะแฟโรมาติดตามกันครับโอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อสมองแต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นจากข้อมูลของ National Institutes of Health ประเทศสหรัฐอเมริกาแนะนำว่าเราควรจะได้รับโอเมก้า 3 ประมาณ 1.1 ถึง 1.6 กรัมต่อวันสำหรับผู้ที่ใส่ใจการดูแลสมอง Quality Omega 3 Norway Daily ที่ผลิตและคิดค้นสูตรที่ประเทศนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเติมโอเมก้า 3 ที่จำเป็นให้กับร่างกายในแต่ละวันครับศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ quality.asia/abdul-strength หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับหมู่เกาะแฟโรคือกลุ่มเกาะภูเขาไฟ18แห่งที่ตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างนอร์เวย์และไอซ์แลนด์ภูมิประเทศที่นี่ถูกกัดเซาะด้วยธารน้ำแข็งตั้งแต่ยุคโบราณจนกลายเป็นหน้าผาสูงชันและหุบเขาลึกที่น่าเกรงขามหากมองจากแผนที่โลกมันอาจจะเป็นเพียงจุดเล็กๆที่ถูกมองข้ามครั้งหนึ่งหมู่เกาะแห่งนี้เคยตกสำรวจไม่มีปรากฏอยู่ใน Google Street View จนนำไปสู่แคมเปญที่โลกต้องจดจำนั่นคือ Cheap View 360 ที่มาจากการที่ชาวเกาะตัดสินใจแก้ไขปัญหาโดยการติดตั้งกล้อง360องศาที่ทำงานด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ไว้บนหลังแกะซึ่งมีประชากรแกะถึง 80,000 ตัวในขณะที่มีประชากรมนุษย์เพียงประมาณ 54,000 คนเท่านั้นภาพทิวทัศน์ที่ถูกบันทึกผ่านสายตาของแกะที่เดินเล็มหญ้าไปทั่วเกาะได้สร้างกระแสไวรัลไปทั่วโลกจนในที่สุด Google ต้องยอมส่งทีมงานและอุปกรณ์มาทำแผนที่อย่างเป็นทางการและต้องบอกว่าเรื่องราวนี้นั้นสะท้อนรากศัพท์ของชื่อประเทศแฟโรที่แปลตรงตัวว่าเกาะแห่งแกะด้วยนั่นเองครับแม้ภาพลักษณ์ภายนอกจะดูเหมือนดินแดนที่ตัดขาดจากโลกภายนอกแต่ในความเป็นจริงแล้วแฟโรมีความขัดแย้งที่น่าสนใจภายใต้ความเงียบสงบของภูเขาไฟที่ดับสนิทที่นี่กลับมีโครงสร้างพื้นฐานที่ทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งของโลกมีการสัญจรผ่านอุโมงค์ใต้น้ำที่เชื่อมเกาะต่างๆและเครือข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงที่ครอบคลุมแม้แต่ในหมู่บ้านที่ห่างไกลที่สุดนี่คือการปรับตัวของรัฐขนาดเล็กที่ไม่ยอมจำนนต่อข้อจำกัดทางภูมิศาสตร์ก่อนที่เทคโนโลยีจะเข้ามามีบทบาทวิถีชีวิตของชาวแฟโรนั้นผูกพันอยู่กับผืนดินและสัตว์เลี้ยงในอดีตมีคำกล่าวที่ว่าอุนแอร์เฟโรยากุลหรือขนแกะคือทองคำของแฟโรในยุคที่สังคมยังคงพึ่งพาเกษตรกรรมขนแกะไม่ใช่แค่เครื่องนุ่งห่มแต่เป็นสินค้าส่งออกหลักและเป็นเหมือนสกุลเงินที่ใช้แลกเปลี่ยนสินค้าสำคัญจากโลกภายนอกขนแกะแฟโรมีความพิเศษทางชีวภาพที่พัฒนาขึ้นเพื่อต่อสู้กับสภาพอากาศที่โหดร้ายมันมีโครงสร้าง2ชั้นนอกหยาบกระด้างเพื่อกันน้ำฝนและลมแรงส่วนชั้นในนุ่มละเอียดเพื่อกักเก็บความอบอุ่นนอกจากนี้การถักไหมพรมเป็นศูนย์กลางทางสังคมที่เชื่อมโยงผู้คนเข้าด้วยกันจนกลายเป็นแฟชั่นระดับโลกจากดีไซเนอร์รุ่นใหม่สะท้อนอัตลักษณ์ของชาติความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์และธรรมชาติยังสะท้อนผ่านสถาปัตยกรรมที่เป็นเอกลักษณ์อย่างเทิร์ฟเฮาส์หรือบ้านหลังคาหญ้าภาพบ้านไม้สีดำที่มีหญ้าเขียวขจีปกคลุมอยู่บนหลังคาไม่ได้สร้างขึ้นเพื่อความสวยงามเพียงอย่างเดียวแต่มันคือนวัตกรรมทางวิศวกรรมของชาวไวกิ้งหญ้าและดินบนหลังคาทำหน้าที่เป็นฉนวนกันความร้อนชั้นเยี่ยมในฤดูหนาวและให้ความเย็นสบายในฤดูร้อนอีกทั้งน้ำหนักของมันยังช่วยกดทับโครงสร้างบ้านให้ต้านทานแรงลมพายุจากมหาสมุทรได้จากยุคเกษตรกรรมหมู่เกาะแฟโรได้เปลี่ยนผ่านเข้าสู่ยุคอุตสาหกรรมประมงอย่างเต็มตัวในช่วงปลายศตวรรษที่19ปัจจุบันเศรษฐกิจของประเทศพึ่งพาท้องทะเลอย่างมหาศาลโดยผลิตภัณฑ์ประมงและการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำคิดเป็นสัดส่วนถึง 90-95% ของสินค้าที่ส่งออกทั้งหมดความมั่งคั่งจากท้องทะเลทำให้ชาวแฟโรมีมาตรฐานการครองชีพสูงและมีอัตราการจ้างงานที่สูงที่สุดแห่งหนึ่งในยุโรปแต่เหรียญย่อมมี2ด้านท้องทะเลที่ให้ชีวิตกำลังกลายเป็นประเด็นขัดแย้งที่ร้อนแรงที่สุดประเพณีที่เรียกว่ากรินดารับ คือการต้อนวาฬนำร่องเข้าฝั่งเพื่อล่าเป็นสิ่งที่ชาวแฟโรปฏิบัติสืบต่อกันมากว่าพันปีในมุมมองของคนท้องถิ่นนี่ไม่ใช่เกมกีฬาหรือการค้ากำไรแต่เป็นระบบการแบ่งปันที่เนื้อและไขมันวาฬจะถูกแจกจ่ายให้กับชุมชนโดยไม่มีการซื้อขายเงินตราเข้าข่ายระบบเศรษฐกิจแบบพึ่งพาอาศัยกัน
อย่างไรก็ตามภาพน้ำทะเลสีแดงฉานจากการล่าวาฬได้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วโลกองค์กรอนุรักษ์อย่างซีเชฟเพิร์ดประนามว่านี่คือความป่าเถื่อนที่ไม่จำเป็นในโลกสมัยใหม่แต่สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือภัยคุกคามที่แท้จริงต่อประเพณีนี้ไม่ได้มาจากนักเคลื่อนไหวเพียงอย่างเดียวแต่มาจากมลพิษที่มองไม่เห็นงานวิจัยทางการแพทย์ที่นำโดยนายแพทย์พาวไวเฮแพทย์ชาวแฟโรเปิดเผยความจริงที่น่าสะพรึงกลัวว่าเนื้อและไขมันของวาฬนำร่องมีระดับสารปรอดและสาร PCB สูงเกินค่าความปลอดภัยอันเป็นผลมาจากการสะสมสารพิษในห่วงโซ่อาหารทางทะเลสารพิษเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากชาวแฟโรแต่มาจากโรงงานอุตสาหกรรมทั่วโลกที่ปล่อยของเสียลงสู่มหาสมุทรผลกระทบระยะยาวคือความเสี่ยงต่อพัฒนาการทางสมองของเด็กและโรคพาร์กินสันจนนำไปสู่คำแนะนำทางการแพทย์ให้ยุติการบริโภคเนื้อวาฬในปี 2008 ขณะที่รัฐบาลหมู่เกาะแฟโรออกประกาศเพียงให้จำกัดการบริโภคเท่านั้นเช่นผู้ใหญ่กินได้ไม่เกินเดือนละครั้งหญิงตั้งครรภ์ไม่ควรกินเลยและยังไม่มีกฎหมายห้ามนอกจากความท้าทายทางสิ่งแวดล้อมแล้วหมู่เกาะแฟโรยังเผชิญกับวิกฤตทางประชากรศาสตร์สตรีชาวแฟโรจำนวนมากย้ายถิ่นฐานออกไปศึกษาต่อในต่างประเทศและมักจะไม่กลับมาสถานการณ์นี้ทำให้ชายหนุ่มชาวแฟโรจำนวนมากต้องมองหาคู่ชีวิตจากดินแดนที่ห่างไกลออกไปนับหมื่นไมล์ปัจจุบันสตรีจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะจากประเทศไทยและฟิลิปปินส์ได้กลายเป็นกลุ่มผู้อพยพที่ใหญ่ที่สุดในหมู่เกาะแฟโรหลายคนย้ายมาเพื่อสร้างครอบครัวแต่ต้องเผชิญกับอคติที่หลายคนมองว่าพวกเธอคือเจ้าสาวสั่งทางไปรษณีย์หรือ Mail Order Bride ซึ่งเป็นการลดทอนคุณค่าความเป็นมนุษย์ในความเป็นจริงสตรีเหล่านี้คือผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจหลายคนมีการศึกษาสูงระดับปริญญาจากบ้านเกิดแต่เมื่อมาอยู่ที่นี่พวกเธอต้องเผชิญกับกำแพงภาษาและการไม่รับรองวุฒิการศึกษาทำให้ต้องทำงานในโรงงานแปรรูปปลาหรืองานทำความสะอาดแม้จะดูเหมือนเป็นการลดระดับทางสังคมในแง่อาชีพแต่ว่าพวกเธอกลับมองเห็นโอกาสในการสร้างรายได้ที่สูงกว่าในบ้านเกิดเพื่อส่งกลับไปจุนเจือครอบครัวสิ่งนี้ได้เปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ทางวัฒนธรรมของแฟโรอาหารไทยและฟิลิปปินส์เริ่มเป็นที่รู้จักและผสมผสานเข้ากับวัตถุดิบท้องถิ่นพวกเธอกลายเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนเป็นแม่ของเด็กรุ่นใหม่ลูกครึ่งแฟโรเอเชียที่กำลังเติบโตขึ้นมาพร้อมกับพหุวัฒนธรรมพิสูจน์ให้เห็นครับว่าความรักและการสร้างครอบครัวนั้นสามารถข้ามผ่านพรมแดนและอคติทางเชื้อชาติได้ท่ามกลางความท้าทายรอบด้านหมู่เกาะแฟโรไม่ได้หยุดนิ่งแต่กำลังมุ่งหน้าสู่อนาคตด้วยวิสัยทัศน์ที่ยั่งยืนหนึ่งในตัวอย่างที่ชัดเจนคือแคมเปญ Closed for Maintenance ซึ่งเป็นการประกาศปิดเกาะไม่รับนักท่องเที่ยวทั่วไปในช่วงสุดสัปดาห์แต่เปิดรับอาสาสมัครจากทั่วโลกให้มาช่วยซ่อมแซมเส้นทางศึกษาธรรมชาติแลกกับที่พักและอาหารแนวคิดนี้ไม่เพียงแต่ช่วยแก้ปัญหา Over Tourism แต่ยังเปลี่ยนนักท่องเที่ยวให้กลายเป็นผู้ให้และสร้างความตระหนักรู้เรื่องการอนุรักษ์ในด้านพลังงานแฟโรตั้งเป้าหมายที่ท้าทายในการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน 100% ภายในปี 2030 ด้วยสภาพอากาศที่มีลมแรงและฝนตกชุกที่นี่จึงเป็นพื้นที่ทดลองชั้นเยี่ยมสำหรับพลังงานลมและพลังงานน้ำนวัตกรรมอย่างการใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาดใหญ่เพื่อกักเก็บพลังงานลมที่ผันผวนถูกนำมาใช้เพื่อสร้างความมั่นคงทางพลังงานหมู่เกาะแฟโรคือบทพิสูจน์ครับว่าแม้จะเป็นเพียงจุดเล็กๆในมหาสมุทรแต่ด้วยการปรับตัวการเคารพในรากเหง้าและการเปิดรับสิ่งใหม่มนุษย์นั้นสามารถหาทางรอดและเติบโตท่ามกลางกระแสความเปลี่ยนแปลงของโลกได้อย่างสง่างาม